คืออาหารกลางวันนะครับกำลังออกมาครับอยู่ตรงไหนเลยครับผมครับเดี๋ยวออกไปครับฉุกละหุกมากรถก็โทรตาม ฝนก็จะลงหิวก็หิวเจ๊แม่มานี่แม่ขวางทางเขาเดี๋ยวจะขึ้นรถประตู5นะครับปะก็รออยู่ข้างหน้าปะแม่ไปครับโอเคขึ้นรถจ้าโดนัทเป่าไว้ก่อนนะเดี๋ยวมากินวันหลังทางออกเกิดขึ้นรถนะครับไปท่าเรือที่ปากกาลาครับเอาเหมือนก็เป็นจอยกันไปไงครับเสียงฟ้าใช่ไหมครับฟ้าสวยมากแดดไปไหนไปไหนล่ะไหนล่ะเจ๊แข็งแรงมากเจ๊ยกได้ไงตอนคิวนี่ขอรอพี่ตั้งแล้วเกิดการนี้นะเดี๋ยวก่อนฝนลงครับคือทั้งคันรอเราอยู่คนเดียวครับแม่ช้าแม่ถ่ายเต็มซ่วมเลยไหมเนี่ยฝนก็จะลงโอ้ my god ฝนลงแล้วด้วยแหละบรรยากาศวุ่นวายมากรถตู้จอดนู่นนี่ก็คือน่าจะไปที่เดียวกันครับตีเป๊ะเจวิ่งสุดฤทธิ์ฝนลงโอเคถึงรถแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ท่าเรือปากกาลายนะครับหวังว่า